สรุปณเวลานี้กวนอดข้าวอดน้ำประท้วงประกอบด้วยนางสาวทานตะวันหรือตะวันตัวตุลานนท์ณัฐนนท์ชัยมหาบุตรหรือแฟรงค์บาสหรือมงคลธิรโคตรและบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมจำเลยในคดี1-2แท็กทีมการประท้วงเพื่อกดดันศาลยุติธรรมให้ปล่อยตัวพวงทำอีเวนต์ยกเลิก1-2ในสายตาเซียนการเมืองอย่างนายสามารถเจนชัยจิตวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมองปรากฏการณ์ดังกล่าวว่ามีคนส่งข่าวให้ตนที่มีพระรูปหนึ่งออกมาพูดว่าถ้าตะวันเสียชีวิตจากการอดอาหารในเรือนจำจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวลามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ตนคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ถ้ามีคนหนึ่งคนตายเพราะโดนรถชนจะต้องยกเลิกการขับรถทั้งหมดหรือไม่สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นที่พึ่งของประชาชนคนไทยทั้งประเทศสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นทรงอยู่เหนือการเมืองทั้งหมดใครที่จะอดอาหารประท้วงและบอกว่าจะต้องมีการแก้ไขให้ด่าสถาบันได้ไม่ใช่ถ้าไม่พอใจไม่อยากอยู่ประเทศไทยก็ไปอยู่ประเทศอื่นไม่จำเป็นที่จะต้องมาอดอาหารประท้วงผมยังไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ไปอยู่ในเรือนจำและอดอาหารประท้วงในเมื่อเขาเลือกที่จะตายแบบนั้นก็ให้เขาตายไปเพราะผมคิดว่าคนไม่ถึง100คนที่ออกมาต่อต้านเรื่องมาตรา1-2ไม่ใช่สาระสำคัญหรือเรื่องอะไรใหญ่อะไรสิ่งสำคัญที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมายผมถึงบอกว่ารัฐบาลนี้โดยนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้เรื่องนายสามารถกล่าวต่อว่าพรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พุทธศักราช 2551 มาตรา 37 กำหนดไว้ว่าห้ามมิให้ออกอากาศรายการที่มีเนื้อหาสาระที่ก่อให้เกิดการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือมีการกระทำซึ่งลักษณะลามกอนาจารหรือมีผลกระทบต่อให้เกิดความเสื่อมทรามทางจิตใจหรือสุขภาพของประชาชนอย่างร้ายแรงในวรรคแรกห้ามมิให้ออกอากาศรายการที่มีเนื้อหาสาระที่ก่อให้เกิดการล้มล้างระบบประชาธิปไตยอันมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขวันนี้ถ้ามีการนำเสนอข่าวว่ามีเด็กคนหนึ่งอดอาหารเพื่อที่จะให้มีการแก้ไขมาตรา1-2เพื่อให้ปล่อยคนที่กระทำผิดมาตรา1-2ตนคิดว่านี่คือการทำลายระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขฉะนั้นสื่อช่องไหนที่นำเสนอข่าวแบบนี้ต้องถูกปิดทั้งหมดไม่สามารถนำเสนอซ้ำได้ไม่สามารถขยายผลเรื่องข่าวแบบนี้ได้ฝากนายกรัฐมนตรีด้วยหากท่านยังกำกับและบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ท่านไม่ควรเป็นนายกส่วนพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์เพราะคงไปคาดหวังพรรคก้าวไกลไม่ได้เพราะเขามีจุดยืนเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นสสเพียงบางคนก็ตามผมจึงอยากให้พรรคประชาธิปัตย์ออกมาพูดเรื่องนี้ให้มากนายสามารถยังกล่าวถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าความผิดมันสำเร็จแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลในเรื่องการแก้ไขมาตรา1-2เป็นการล้มล้างการปกครองมันเป็นหน้าที่ของท่านแล้วถ้ามีกกต.แล้วไม่ทำอะไรตนว่าอย่ามีเลยตนจะไปแจ้งความจับกกต.ก็มีคนโทรมาหาว่าอย่าไปทำเลยกกต.กำลังทำอยู่ตนก็ให้เวลาท่านแต่ถ้าสิ้นเดือนมีนาคมท่านยังไม่ทำตนจะไปแจ้งตำรวจและปปช.ให้ดำเนินคดีกับท่านทั้งนี้วันนี้มันชัดเจนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมติ9-0เป็นเอกฉันท์ซึ่งคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรตอนที่กกต.ยุบพรรคไทยรักษาชาติยังไม่มีคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญแต่กกต.ใช้เวลาในการยื่นยุบพรรคเพียงนิ้วมือนับได้แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยเพียงหลักเดือนเท่านั้นเองเหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นว่ามันเกิด2มาตรฐาน3หรือไม่วันนี้ความผิดมันชัดเจนอยู่แล้วขอฝากกกต.ทำหน้าที่ให้ถูกต้องอย่างเป็นกลางและเป็นธรรมด้วยขณะที่ทางด้านนายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายมองต่างมุมว่าถ้ายุบพรรคก้าวไกลเป็นความคิดที่โง่ซ้ำซากเพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคใหม่ในคราบพรรคก้าวไกลจะกลับมาแลนด์สไลด์เป็นรัฐบาลพรรคเดียวอย่างแน่นอนโดยระบุข้อความว่าความคิดที่จะยุบพรรคก้าวไกลเป็นความคิดที่โง่ซ้ำซากไม่ยอมสรุปบทเรียนยุบพรรคไทยรักไทยมากี่รอบแล้วจึงมาเป็นพรรคเพื่อไทยในวันนี้และเป็นรัฐบาลไปแล้วยุบพรรคอนาคตใหม่ไปหนหนึ่งแล้วผลที่เกิดขึ้นคือเกิดพรรคก้าวไกลและชนะเลือกตั้ง 2566 เป็นลำดับที่1
แต่ถูกขบวนการไสยศาสตร์ทางกฎหมายปล้นชัยชนะไปการยุบพรรคอนาคตใหม่ทำให้นายธนาธรและพวกถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจึงทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการเคลื่อนไหวงานมวลชนในแถวที่ 1ถ้าหากพรรคก้าวไกลถูกยุบกรรมการบริหารพรรคหลายคนก็คงถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและออกเคลื่อนไหวมวลชนเป็นแถวที่ 2ในขณะที่การยุบพรรคนั้นต้องลงทุนด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายความยุติธรรมในบ้านเมืองและความเป็นธรรมทั้งหลายให้ระวังให้ดีว่าถ้ายุบพรรคก้าวไกลจะส่งผลให้พรรคก้าวไกลได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งสวและท้องถิ่นทั่วประเทศชนิดมืดฟ้ามัวดินและจะส่งผลต่อพรรคใหม่ที่จะจัดตั้งขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่อาจจะไม่ใช่ชนะเป็นลำดับที่ 1แล้วแต่จะชนะเกินครึ่งทั้งประเทศจนอาจตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้สำเร็จและนั่นก็หมายถึงการปฏิวัติประชาชาติโดยการเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วส่วนพรรคก้าวไกลจะชนะถล่มทลายในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นจริงตามที่นายไพศาลจินตนาการหรือไม่นั้นความจริงณนาทีนี้พรรคก้าวไกลนั่งตบยุงไปก่อนอีก3 ปีค่อยว่ากันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ